ในการที่ดูว่าไก่ต้นเนี่ยส่งเป็นยังไงบ้างเราก็จะดูนะคะว่าเห็นไหมครับลักษณะเขาจะเปลี่ยนไปเลยเพราะเหมือนเขามีพื้นที่มีอาเรียของเขาแล้วก็จะต่างเปลี่ยนไปว่าเห็นไหมเราเห็นว่าตาเขาเป็นยังไงบ้างหูเป็นยังไงบ้างลักษณะของเขาเป็นยังไงเราก็ต้องนะคะได้รับรางวัลจากทางชมรมผู้ได้รับการแห่งประเทศไทยนะคะผลิตภัณฑ์อาหารของทางเรโอคานินและกิฟต์เซ็ตอื่นๆอีกเยอะแยะเลย และที่ในวันพรุ่งนี้อีกนะคะฉะนั้นท่านใดที่ได้รับที่หนึ่งพรุ่งนี้จะต้องมาชิงกันอีกนะคะว่าใครจะเป็น best of the best ในปีนี้นะคะ ใช่ค่ะอยู่บ้านไม่ได้นะคะชนะแล้วต้องมา ใช่ชนะแล้วต้องมา ใช่ค่ะ ไม่งั้นเราเสียสิทธิ์นะคะเดี๋ยวจะไปเอาแมวของใครมาชิงนะคะมีโอกาสแล้วเราต้องรีบคว้า ใช่ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับรอบแรก ใช่ค่ะแล้วรอกรรมการสักครู่หนึ่งเพราะว่าตัดสินยากมากยืนอยู่ข้างๆพี่เอกแล้วรู้สึกว่าแมวแต่ละตัวสวยจริง เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว คือทีแรกก็ไม่คาดคิดว่าจะเจอที่มันใกล้เคียงกัน แล้วพอมาปีบจากที่10 กว่าที่10เนี่ยเหลือแค่3เนี่ยมันบีบหัวใจเลยแต่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะออกไปต้องกี่ครั้งต้องกี่ตัวมันก็ใจร้ายแบบบางทีเราก็เห็นแบบว่าน้องๆเลยแม่เกิดเนี้ยที่โอกาสเราดีไหมเลยก็ปีหน้าเลยครับปีหน้ามาใหม่นะคะก็วันนี้ขอแนวที่ใช่จริงๆเพื่อที่จะเป็นการให้ความรู้แล้วก็เราถือว่าเรามาเรียนรู้นะคะวันนี้มาเรียนรู้ว่าเราจะมองทิศทางแนวของตัวเองเป็นทางไหนบ้างเราจะไปยังไงแบบนี้ของเราใช่ไหมเราบกพร่องตรงไหน เราเก็บความรู้ตรงนี้ซึ่งมันไม่ได้หาง่ายใครจะมาวิจารณ์เนี่ยเราวิจารณ์เพื่อติดเพื่อต่อเพื่อว่าอนาคตของคุณข้างหน้าประกวดเพื่อจะไปกรุงเทพเหมือนแบบล่าถ้วยรางวัลล่าถ้วยของเพื่ออยู่หัวซึ่งสิ้นปีเนี่ยของทางสมาของทางชมรมผู้นิยมชะตาCFPของเราเนี่ยจะมีถ้วยเพื่ออยู่หัวให้ซึ่งเป็นการเก็บคะแนนสะสมซึ่งแบบว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าชนะฉันเกิดในมันทันทีเดียวฉันมีถ้วยเดียวฉันเอาไม่ได้ไม่แน่แต่พวกคนที่อยู่ในนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะลุ้นได้นะครับปีหนึ่งมีถ้วยเดียวทำไม่ได้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของเราก้าวต่อไปนะครับต้องขออนุญาตขอให้รางวัลชมเชยเพราะว่าเห็นแล้วบอกว่าอย่างนี้มีรางวัลพิเศษเพิ่มด้วย เธอต้องบอกว่ามีรางวัลชมเชยว่าเธอก็น่ารักของเธอว่ามันเธอก็น่าจริงๆคือว่ามันเลยเธอ5 ตัวเลยดีกว่าใช่จะให้ดูเลยว่าสูตรยังไงอธิบายให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะประกาศทีเดียวแล้วก็อธิบายด้วยที่ทุกคนจะได้รู้ว่าที่1เพราะสปอติโกเนี่ยทำไมคนนี้สวยจังทำไมที่1เพราะอะไรทำไมถึงได้ชอบจริงๆด้วยส่วนตัวเนี่ยความชอบ1มาตรฐานด้วยการดูแลที่ดีด้วยน้องแมวให้ความร่วมมือด้วยถูกไหมครับมันมีแบ่งย่อยนะครับซึ่งเราจะใช้มาตรฐานแบบว่าสุขภาพดีอย่างเดียวพูดไม่ได้แล้วเพราะว่าวันนี้มาเนี่ยไม่ใช่แนวโดเมสติกแล้วล่ะมาเป็นแนวอินเตอร์เนชั่นแนลแล้วล่ะมาหมดแล้วล่ะอเมริกันก่อนมีบริติชก่อนมีสกอตติชโฟนมีหมดแล้วจะมาบอกว่าเป็นโดเมสติกไม่ได้นะครับเราก็เอาข้อแข็งข้ออ่อนมาคุยกันละเนอะ วันนี้สายพันธุ์เราหลากหลายมากเลยนะคะ ใ
ช่ค่ะต้องครบเกือบครบอ่ะตอนนี้ดีกว่า K5 K6 K11 ขอใจให้น้องๆหน่อยค่ะ K14 และ K17 ค่ะขอให้ท่านเจ้าของงานมาเข้ามาประกวดได้เลยนะคะ แล้วเราจะรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาแล้วขวัญใจเรามาแล้ว ทำไมแค่รอบแรกรู้สึกเหมือนลุก ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวมีช่วงบ่ายอีกนะคะต้องเก็บแรงไว้ นี่คือรุ่นจูเนียร์ ใช่ค่ะจูเนียร์ นี่คือรุ่นจูเนียร์นะคะแล้วเราจะรู้ว่ารุ่นซีเนียร์จะเป็นยังไงตอนบ่ายรู้จะแรงขนาดไหนนะครับเพราะว่าแนวเด็กเนี่ยคือในบริษัทของต่างประเทศคือผู้พัฒนาสายพันธุ์ต่างประเทศเขาบอกว่าเบบี้เนี่ย can change คือตอนเด็กเขาเป็นอย่างเงี้ยพอโตขึ้นสักหน่อยเมื่อเราได้รับการดูแลที่ดีถูกต้องเนี่ยเขาเปลี่ยนนะคะเขาจะเปลี่ยนได้ด้วยโครงสร้างของเขาที่มันจะดีขึ้นจากลูกแมวที่แบบว่าเพิ่งเกิดมันเนี่ยแบบมา4-5 เดือนเนี่ยเราจะยังไม่ค่อยเห็นอะไรถ้าสวยคือสวยท็อปโชว์แต่บางตัวเนี่ยพอโตขึ้นเนี่ยพวกเปลี่ยนไปเลยโครงสร้างเวลาการที่เขาอยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยทำให้เขาพัฒนาตัวเขาเองเหมือนเราอะเราเป็นหนุ่มเนี่ยอยากฟิตเนสให้ผู้หญิงเห็นแล้วว่าฉันหล่อนะฉันมีกล้ามเนื้อก็เปลี่ยนไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นจะตัดสินแมวเนี่ยคุณได้บอกว่าเด็กโตอะไรอย่างนี้นะคะชมเชยคือถูกใจดวงใจมากก็ขอแล้วเขาจะขอให้ดูว่าชมเชย ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้กรรมการแนะนำการกรูมมิ่งด้วยนะคะอย่าเพิ่งกลับนะ ดูก่อนฟังก่อนจะได้เอาไปดูที่เลี้ยงดูน้องแมวที่บ้าน น้องตัวเล็กนะคะ นี่คือชมเชยของเห็นนะ สาเหตุที่ชอบนี่คือสังเกตนะคะผมจะให้ดูแบบ มาด้านหน้าเลยค่ะชัด อายุ3 เดือน แต่ว่าโครงสร้างมาแล้วค่ะหัวนี่ขยายกลมมาจากสีบราวน์เขาเป็นบราวน์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าวอร์มบราวน์หรือเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วเป็นสีที่สวยเห็นไหมคะการกรูมมิ่งของน้องเขาดูแบบว่าขนเนี่ยเห็นไหมที่ข้างหลังมันเรียงแยกลงมาเห็นไหมคะวงข้างตัวชัดมีแกนขาวเห็นไหมมันจะมีเสน่ห์ตรงนี้คือมีขาวตรงกลางแล้วก็มีวงดำวงเงินเห็นไหมลักษณะของตาเราเห็นไหมคะปากสวยมากปากสั้นๆแล้วปากเขาหนาแบบปากเหมือนเสือแล้วก็หูเนี่ยเล็กแล้วก็ควับลงไปนะหัวนี่กลมขึ้นมาข้างบนชัดเจนมากสโลปเห็นไหมฮะสวยหางนิ่มยาวสวยมากเขาเหลือแค่กล้ามเนื้อซึ่งเขาเด็กมากเขารอกล้ามเนื้ออยู่ถ้าโตขึ้นนี่จะหล่อแค่ไหนฟังเสียเป็นเด็กแต่ดูดีมากใครคือชมเชยนะครับชมเชยแบบสองเจ้าของแมวก็ตุ้งสองอยากให้แมวชนะเพราะแมวต้องได้โบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือมาตรงนี้5 ตัวนี้ไม่มีใครอยากได้ชมเชยแล้วล่ะใช่ไหมคะมาตรงนี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะหนักมากหนักมากสกอตติชโฟล์สีขาวยังไงคะตรงนี้เนี่ยสีที่เขาเปื้อนตรงนี้ไม่ถือว่าผิดนะเพราะว่านี่คือความถูกต้องเราจะอธิบายกับตรงนี้ขออนุญาตอธิบายเนาะแมวขาวเนี่ยถ้าเกิดจากแม่แมวหรือพ่อแมวที่ไม่ได้สีขาวล้วนก็จะมีแต้มติดมาให้เห็นว่าตัวเขาเนี่ยเลือดข้างในเขาสีอะไรมันบ่งบอกให้เห็นว่าข้างในเขาเนี่ยก็สามารถให้ลูกเป็นสีซิลเวอร์ได้ถูกไหมคะแล้วพอโตขึ้นเนี่ยก็จะหายไปประมาณสัก1 ปีครึ่งถึง 2 ปีสีซิลเวอร์นี่จะหลุดหายไปเองจริงค่ะมันยังไงก็ใช่ว่าตัวพี่เอ๋เรียบีดแมวสีขาวมาตั้ง18-19 ปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ที่ชอบน้องคนนี้เนี่ย
มันคือความเป็นผู้ชายเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าแข็งแรงมากทุกครั้งขาขนาดเนี้ยขาใหญ่มากก็ตรงหน้าอกเขาเนี่ยถ้าจับดูจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าเป็นกล้ามเนื้อเป็นมัดแล้วต้นขาลำตัวของเขาพอดีทั้งหนักมากตาค่ะสีตาเขาสดมากเห็นไหมครับสดมากลักษณะของดูปากโปรไฟล์ของเขาหนาและกว้างเหมือนเสือสั้นกว้างตรงเนี้ยค่ะตรงจมูกมันขึ้นมาได้สวยแล้วก็หัวเนี่ยเรียบเฉียบน้องไม่อยากได้ชมเชยที่น้องฟรีก็น้องไม่อยากได้ชมเชย และยินดีด้วยกับหมายเลข K14 และ K6 นะคะที่เป็นรางวัลในดวงใจในวันนี้ ในดวงใจวันนี้เนี่ยขอไปตรงนี้น้องๆเนี่ย และขอเชิญท่านเจ้าของงานมาเชิญถ่ายรูปร่วมกันกับกรรมการเลยนะคะทั้ง K14 แล้วก็ K6 นะคะจะบอกว่ารางวัลนี้เราสดๆกันเลยนะ ส คะ ดเลยใช่ไหม ใช่เพราะว่าเนื่องจากบอกแล้วว่ากรรมการเราตัดสินยากฉะนั้น ใช่ทีแรกไม่มีนะวันนี้มีของขวัญพิเศษจากคุณเชยด้วย ใช่ค่ะถ้าเจ้าของ ว่า ร้าน มันสวยจริง K14 และ K6 ค่ะอุ้มมาเห็นในรูปได้เลย ๆยินดีด้วยนะคะ แล้วเราก็จะลุ้นไปพร้อมๆกันกับรางวัลที่ 1 2 และ 3 จะเป็นน้องแมวตัวไหนนะคะอดใจรอสักครู่ หนูต้องกลับไปตามนะแค่นี้เราเป็นแค่นี้เพิ่ม มันไม่ยินด้วยกันอ๋อ แล้วก็ถ้าเจ้าของแมวอย่าเพิ่งรีบกลับกันไปไหนนะคะท้ายการประกวดในวันนี้ค่ะบอกแล้วว่ากรรมการของเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญทางด้านการกรูมมิ่งแมวทั้งขนสั้นมีมากประสบการณ์เลยทีเดียวนะคะแล้ววันนี้พลาดไม่ได้เพราะเขาจะมาแนะนำเทคนิคต่างๆนะคะที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนแต่เขามาวันนี้แล้วเขามาบอกพวกเราฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะใช่ อันนี้เคล็ดลับเลยใช่ไหม ปกติเนี่ย เคล็ดลับที่ไม่รับนะ ปกติเนี่ยเป็นเมืองนอกเขาต้องจ้างไปสอนนะ เราต้องจ้างไปสอนแบบนุ่งใบปริตานะคะต้องจ้างไปสอนเป็นคอร์สนะคะแต่วันนี้จะสอนเลย เพราะว่าบ้านเกิดเมืองนอนไอ้คุณทำการนะครับ แต่ใครไม่อยู่ที่ว่ามากๆเลยเนาะ มองกล้องลูกมองกล้องโอเคค่ะยินดีด้วย ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้วแท็กลงเฟซบุ๊กแท็กที่เห็นด้วยนะคะ อยากเห็นความสวยของตัวเองบ้างเพราะแก่แล้วอันนี้ สวยอยู่แล้วค่ะ ใครที่ไม่อยู่ถึงตอนท้ายเนี่ยจะบอกเลยว่าพวกคุณพลาดมาก เพราะว่า 70%เนี่ยแมวสวยในตัวเอง ใช่และอีก อีก 30%เนี่ยต้องสวยในตัวเรา แน่นอน ผมพวกคนผมยาวผู้ซอยแมวก็เหมือนกันบอกแค่นี้ เป็นไงล่ะ บอกแค่นี้ เป็นไงล่ะ เรามาดูกันนะคะ3ตัวสุดท้ายมาดูของตัวนี้แมวตัวนี้สุดเอามาโชว์ดีกว่าเห็นแล้วต้องโชว์มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะมีแมวโดเมสติกที่ส่วนมากคิดว่าไม่อ้วนไปก็ผอมไปไม่ได้คือถ้าหนูก็คงจับหนูตอนนี้รักษาเขาบอกเขาพร้อมทุกอย่างไม่ตื่นตัวดูสิคะเสน่ห์แมวไทยคืออะไรหาง่ายที่ไหนเนี่ยแบบเนี้ยทำตัวที่ยาวโครงสร้างที่สวยขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้ว่าจะหาแบบว่าไม่ง่ายหายากมากแล้วเขาเป็นโครงสร้างที่ใหญ่เห็นเลยว่ากล้ามเนื้อขึ้นมาเลยเห็นเลยว่าปุดขึ้นมาหน้าอกคนนี้แน่นเลยนะครับคอเนี่ยตันเจ้าของอาจจะไม่สังเกตนะคะว่าดียังไงดูนะครับล่องอกกล้ามขึ้นมาเลยขาที่ยาวแล้วก็สีเนี่ยขามาตัวเนี่ยเข้ากันหมดเลยหลัง
ห็นไหมครับตรงเป๊ะขนทั้งตัวเนี่ยความยาวเท่ากันหมดไม่มีเส้นแบบว่าขนยาวตรงนี้ไม่มีสมูทไปหมดขาวอ่ะเห็นไหมครับตรงนี้มันดูได้เหนือกันพอจับตรงนี้ปุ๊บต้องดูนะครับพอจับขึ้นมาก็จะเห็นว่า เหมือนแมวประกวด ใช่เหมือนเลยใช่ไหม ท่าเหมือนแมวประกวด ครับที่เป็นขาเฮ้ยเห็นไหมครับเป็นโครงสร้างของต้นขาเลยครับยาวสูงเก่งมากไม่มีตื่นที่ทานเมลด้วยค่ะน้องทานเมลเนาะถูกไหมครับติดถึงความรูปหล่อของแมวตัวนี้หรือยังความลงต้องไม่ตื่นถ้าจะปีนกระเบนถ้าผมไม่ปีนจะต้องรุนนะเนี่ยชอบสีตาเพราะว่านี่คือติดเข้มนะแต่ว่ามันเข้มมันใสเหมือนตัวอ่านค่ะเราจะยังให้กำลังใจกันอยู่ว่าคือใครกันแน่เราไม่บอกนะคะตอนนี้ จะขอ ดีๆนะคะดีๆช็อตแทนเห็นไหมคะสิ่งที่เห็นภาพแรกเนี่ยกับแมวตัวนี้พวกคุณเห็นอะไรในตัวเขาเงาหนาและแน่นมากๆเห็นไหมครับต้องเหมือนคนอินเดียเกรดดีๆเลยอ่ะอยากจะเอาหน้าไปซุกตรงนี้แบบเหมือนแบบออนที่ปัดแก้มอะไรประมาณนี้ ปิดเป้า ไอ้ที่ชอบแทนเนี่ยสำคัญมากเลยว่าใบหูต้องเรียวไม่ใช่กลมต้องเรียว ปิดในบล็อกตัวตั้งเนี่ย องศาของหูต้องได้เลยต้องเห็นไหมน่าจะได้ตัวเมียนะค่ะแต่ว่าดูแก้มสิคะลูกแมวตัวเมียแล้วมีแก้มขนาดเนี้ยก็ไม่ได้ง่ายถูกไหมมาดูที่ตากันเห็นสีตาไหมคะสีตาที่เข้มเงาตาโตปากสั้นดูหัวสิเรียบปอดด้านข้างนะคะขึ้นโหนกขึ้นมาเลยนะเขาดูตัวเมียความตันของเขานี่คือส่วนความที่เขามีความแตกต่างแมวทุกตัวเนี่ยมีความน่ารักเนี่ยแต่วันนี้เราจะหาแบบที่เพอร์เฟกต์เราจะหาว่าแมวที่อยู่ในดวงใจของพวกคุณที่คุณจะมองหาในครั้งต่อไปมันควรที่จะดีกว่านี้หรือว่าประมาณนี้ถูกไหมครับนะหางสั้นห้ามเกินหัวไหล่ครับพี่ดูด้านหลังนะฮะแข็งแรงมากแบบแน่นทุกส่วนไม่มีบุบเลยไม่มีไขมันพอจับทุกเนี่ยแน่นไปหมดนะคะมาดูสีเงินที่บริเวณแก้มของเขาขึ้นเงินมาเนี่ยแสดงว่าแมวตัวนี้ได้รับการดูแลมาอย่างดีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภชนาการหรือว่าการกรูมมิ่งที่ดีน้องตัวเมียแต่สั้นเนาะดูสิครับโครงสร้างต้องให้มาเดี๋ยวดูสิคอที่สั้นมากแล้วก็
รอยขีดเส้นใหญ่ผิวหน้าแบบหน้าขยี้นะคะผมเรียกว่าสั้นเลยนะทำไมแมวตัวนี้มีสั้นไม่ได้ค่ะเพราะเขาเป็นสกอตติชโฟลด์ต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะแล้วก็ต้องพอดีนี่ตัวผู้นะคะความหวานเกิดขึ้นที่แก้มซาลาเปาสองข้างของเขาจมูกสั้นเล็กตาที่เขียวมากหูเล็กนิดนึงแต่ถ้าจะให้เป็นแนวที่แบบเรียกว่า Amazing เลยเนี่ยพับกดลงไปเลยแต่อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่าด้วยความที่มันยากกว่าจะมาเป็นสีที่ส้มทองขนาดนี้กว่าจะมาในบอดี้ที่พอดีขนาดนี้หัวที่แบบจมูกสั้นขนาดนี้แบบสร้างที่ดีขนาดนี้มาดูนะครับสีตากับตาโตไหมใช่ไหมตาโตไม่พอสีตาเขียวสดมากๆเขียวแบบว่าทะเลแบบถ้าทะเลก็เป็นทะเลเดียวเกาะพังงานอย่างเงี้ยไม่ใช่ทะเลแบบบางแสนพัทยาเนี่ยไม่ใช่นะคะเราไม่ต้องดูแค่นั้นนะคะเรามาดูตรงช่วงหน้าอกของเขาเห็นขาไหมครับขาใหญ่มากสีสวยมาดูเห็นจมูกที่ความสั้นๆเหมือนแบบอย่างเงี้ยแบบหน้าแมวในอุดมคติของเรามันต้องแมวเนี่ยค่าภาษาของวัยรุ่นเรียกความแบวอะเนาะมันต้องแบวมันต้องหวานมันต้องจิ้มลิ้มมาละมองเสร็จแล้วก็เหมือนแบบมันน่าอุ้มนี่คือแมวที่ดีเห็นไหมคะการดูแลสีคุณอาบน้ำแมวคุณให้สีแมวเนี่ยไม่เปื้อนไม่สกปรกทุกอย่างสมูทรอบขอบตาคุณดูแลยังไงไม่ให้มีข้าวน้ำตาถูกไหมฮะทำยังไงให้ตาแมวเนี่ยสมบูรณ์ซึ่งทุกอย่างเกิดจากการเรียนรู้และการดูแลที่ดีเหมือนคนจะสวยยังไงเนี่ยเป็นไข้ตาก็ต้องปลือถูกไหมฮะง่วงนอนไม่พอแมวเนี่ยยิ่งกว่าเราอีกความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยนะไหนขนมาดูที่ขนกันอย่างแต่ว่าข้างในนุ่มพอเรามือจับปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าขนชั้นนอกเนี่ยอย่างนี่คือถูกต้องมากเพื่อที่จะปกป้องขนชั้นในซึ่งเป็นขนที่อ่อนให้ไม่ได้โดนการกระทบกระแทกขนชั้นนอกต้องจับเสร็จแล้วเรามาดูที่บาลานซ์ของเขาก็คือว่าถ้าแต่หัวไหล่มันเป็นสะโพกเท่ากันเลยนะเท่ากันเลยหลังตรงไหมตรงสีตลอดทั้งตัวเนี่ยเท่ากันไหมด่างไหมถ้าด่างหลอกแต่หลอกก็คือว่าไม่โปรเทคแต่เห็นไหมครับเป็นปล้องเพราะว่านี่คือสีโคเรนที่ถูกต้องมีกล้องสีทำให้ดูเหมือนว่าเป็นนัดออกมาหัวนี่กว้างมากเห็นไหมฮะกว้างเรียบดูตาสินะดูขาน้ำหนักดีมาก
บอกว่าสวยทั้งนั้นนะตรงนี้ใช่ไหมเริ่มที่3ก่อนเนาะคิดว่าตัวไหนเป็นที่3คะK11ปั๊บหรือว่า K5 หรือว่า K7 ดีเอาเนาะที่3ของเราวันนี้เนาะ K5 ค่ะถ้าเจ้าของแมวค่ะ มาอุ้มน้องแมวถ่ายรูปกับกรรมการเลยค่ะ รู้ว่าของรางวัลน่ารักมาก ได้โบรางวัลจากชมรมผู้นิยมแมวแห่งประเทศไทยค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารจากทางเรียวคานินพร้อมกิฟต์เซ็ตต่าง ผมกลับบ้านไหวไหมคะเนี่ยของรางวัลขนาดนี้ ๆจากทางบริษัทนั้น มาจับท่านก่อนตายขัดโต้หนักอีก คือจะบอกว่า เจ้าของก็สวยด้วยสิบางน้อง แมวยกแมวหน่อย ยกแกหน่อยลูกแต่ โอ้ก็ไม่เห็น ก็โชว์หน่อยว่าสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรามีอะไรบ้างนะคะ โบด้วยครับโบ โบอ่ะ โอ้มองแม่ คุณไหมคะมาค่ะบอกเลยว่ามาบอกเลยว่ามา อันนี้รางวัลที่3อยู่เลย ใช่ค่ะ อันนี้แค่รางวัลที่3นะแล้ว1 กับ 2จะขนาดไหน บอกแล้วไงว่า1 2 3นี่แค่ขนจมูกจริงๆขนเชื่อแค่ขนจมูกจริ เขีย ง นกันนิดเดียว จริงค่ะ ค่ะ ๆแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะเฉลยให้ฟังว่าทำไม ถึง ให้ที่สัก เพราะว่า เพราะว่าอะไร เก็บไปก่อนจะบอกเจ้าของ ถึงไปก่อน เราจะต้องมีความรักของเจ้าของอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะทำที่ใครนะคะผลกลับบ้านหน่อยไหมครับงานในงานนี้ขนาดนี้ไข่เนาะทีเนี้ยคุณต่างกันทุกอย่างเลยอ่ะอันหนึงเกิดมาด้วยสวรรค์ประทานพรมากเลยอ่ะ ตรงไปว่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเกิดแต่ตมมาแบบฉันไม่ได้คิดอะไรเลยฉันมาถึงขั้นนี้ให้ลูกศิษย์เลือกก่อนหนูชอบไหนที่ที่สอนมีลูกหนูชี้สุภาพจะบอกว่าถูกไหมคนไหนที่สอนลูกนะเห็นปะล่ะใจตรงกันนะคะ และยินดีด้วย เสียบลงไปลูกเสียบลงไป เลขแค่11ค่ะ ใจตรงกันเลยอยากเห็นสิ่งที่อยากเห็นของแมวตัวนี้ในอนาคตข้างหน้า อยากเห็นกล้ามเนื้อที่มากกว่านี้ อยากเห็นเขาบอกว่า พอจับปุ๊บเนี่ยเป็นมัด ซึ่งต้องให้เขาออกกำลังกายให้เขาวิ่ง นั่นเองค่ะในรับโบรางวัลนะคะจากทางชมรมผู้นิยมแมวแห่งประเทศไทยค่ะผลิตภัณฑ์อาหารจากทางเรียวคานินและที่ ต้องนี้ก่อนต้องนี้ก่อนครับต้องนี้ก่อนครับ ขอให้กับที่ลูกค้าต้อง 1 2 3 ขอบคุณมากคือรวมมูลค่าเยอะมากนะคะทางร้านนี้จากที่สนใจระดับคุณมากที่สุดเลยถ้าเป็นการทำไม่ได้ให้ลูกกดเองนะคะอยากจะได้คุ้มที่ ให้เลยเขาต้องเป็นแบบนี้สีแล้วนี่ เรามา นี่ เรารับอาหารไม่ได้ถูกถูกนะคะ8 กิโลเป็น10 กิโลต่อถุงอันนี้คือ2,000 กว่าบาทนะคะเฉพาะอาหารนะคะแล้วก็มีปลาแมวแล้วก็ของเล่นแมวอีกนะคะ คือผลจับ เอากลับไปหมดที่ทิ้งไว้ที่นี่ก็ได้นะคะเราเอาไป สังเกตไหมคะริ้วจากตรงตาเขาเนี่ยค่ะ สมบูรณ์มากริ้วเขาชัดขีดตรงขีดมา ถ้าโตขึ้นเนี่ยหรือเชื่อว่าเขาจะแข็งแรงกว่านี้เยอะนะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะแม่ขายมาแบบไม่คิดอะไรเลยไม่แบบเลยพอแล้วที่หนึ่งก็ยืนเลย รางวัลที่1 ยืนเลย เห็นไหมคะ ความเป็นแมวที่มันจะเป็นแมวที่โชว์ตัวเองเนี่ย พอถึงเวลาที่เขารู้สึกว่าเชื่ออ่อนแล้วเนี่ยเขาจะไม่กลัวอะไรเลย
นะยืนเลยหล่อนะฉันดูดีขึ้นมาทันทีนะครับความที่บอดี้ของเขาเนี่ยมันสำคัญมาก คือว่าบอดี้ของแมวเนี่ยนะคะเห็นไหมครับพอได้เบสปุ๊บเปลี่ยนจากที่ขดไม่ขดแล้วกูจะชอบละได้แล้ววันนี้ได้แล้วเห็นไหมครับเพอร์เฟกต์มากคำว่าเพอร์เฟกต์เนี่ยสุขภาพรูปร่างหน้าตาแววตาสีสันคุณต้องได้ คุณต้องครบเพราะว่าคุณคือที่สุดของแมวแบบนี้ คุณต้องพร้อมแบบนี้ แต่ถ้าคุณเสริมเติมแต่อะไรที่มากกว่านี้ คุณจะเพอร์เฟกต์กว่านี้ถูกไหมฮะทุกสิ่งทุกอย่างต้องแต่งไก่งามเพราะคนงามเพราะแต่งถูกไหมเราต้องวันนี้แมวเรามาขนาดนี้เต็มร้อยเจ้าของต้องเต็มร้อยเห็นไหมครับทีแรกนอนไม่กล้ายืน พอเป็นเบสคิดเต้นปั๊บกูยืนละกูไม่แคร์ใครแล้วเลยนะ แสดงความรอออกมา ฉันไม่สนใจใครละฉันคือที่สุดแล้ววันนี้ฉันพลาดดูนะ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับหมายเลข17แล้วก็ขอบด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้ว่านี้ของเองไม่มีไปเลยนะคะวันนี้เราที่เขียนมาช่วยของมาดี มีคนพายมาดูสังเกตได้ไหมความเหนือที่เขาจะได้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนบุคลิกทันทีเธอจะบอกเลยว่ามันจะมีเหมือนว่าเหมือนแบบไม่ได้แล้วก็แบบเธอพร้อมทุกอย่างเอาเนี่ยพร้อมไหมล่ะเธอพร้อมพอฉันเล่นแล้วฉันเล่นละเมื่อกี้ยังดูกดอยู่ใช่ไหมคะพอได้ถ้วยเข้าไปแล้วแบบนี้หล่อเข้ามาทันทีก็เรียกว่าราศีจับละขอบคุณมากค่ะ ยังกลับไม่พอนะคะเพราะว่าที่นี้เขาจะต้องไม่มีแล้ว แต่ไม่แน่นะว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาเรียนการสูงลูกไปมาเรื่องนี้อาจจะฟังผลยาวก็ได้ไปกันรู้นะคะ แต่ถ้าเจ้าของงานอย่าลืมนะคะอย่าลืมเอาเขามานะคะ ถ้าไม่มีคุณไม่มานี่คือคุณพลาดยิ่งกว่านะ ทีนี้ค่ะถ้าเจ้าของงานที่ได้รับรางวัลนะคะเราควรมาถ่ายรูปรวมกันนะคะ ใช่ต่างคนเลยเราคือ the best นะคะ เรากำลังเดินทางนะคะ นี่คือท่านางงามของเราครับการนี่คือการทำโปร ข้างในเลยครับข้างในเลยครับ ดีมาแล้วค่ะ มันต้องไม่ต้อง กล้องนี้ก่อนครับ1 2 3ร้อยตามเลยครับ